งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับหลายท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยทาง Aruba ออก Product Family ใหม่เราเรียกว่า Instant On นะครับตัว Instant On เองเนี่ยจะมาตอบโจทย์ในความต้องการของผู้ใช้งานระดับที่เป็น SMB ครับนะครับจุดที่ SMB ต้องการก็คือต้องการอะไรที่มันง่ายๆนะครับรวดเร็วติดตั้งง่ายแต่ยังคงมีความต้องการในเรื่องของ security ซึ่งแน่นอนครับคนที่อยู่ในกลุ่ม SMB หรืออย่างเช่นเป็นเจ้าของหอพักหรือเป็นเจ้าของร้านกาแฟร้านอาหารพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งโรงแรมที่เป็นลักษณะของบูติกโฮเทลเนี่ยพูดถึงเรื่อง security ทางด้าน IT เนี่ยก็อาจจะนึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าเอ้ยมันคืออะไรหรือมันต่างกันยังไงนะครับวันนี้ผมมีตัวจริงให้ดูมีเดโมเรื่องของตัวแอปให้ดูด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายปัญหาของ SMB ก็คือเรื่องของงบประมาณครับนะครับงบประมาณที่เรียกว่าจำกัดมากๆนะครับก็ทำให้บางท่านอาจจะต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ที่เรียกว่าอยู่ในกลุ่มที่ใช้ตามบ้านมาใช้ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ประสิทธิภาพตามที่ต้องการและก็ไม่ได้ security ในสิ่งที่เขาอยากจะได้ด้วยนะครับวันนี้เองเนี่ยนะครับ Aruba ออก Product กลุ่มนี้ออกมาเราเรียกว่า Aruba Instant On มีทั้งหมด5รุ่นนะครับในในเดือนนี้นะครับก็คือมีอยู่ทั้งหมด4รุ่นนะครับก็คือตัว Instant On AP 11 12 15นะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่า Indoor AP ที่เรารู้จักกันดีนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นตัวแนวตั้งเนี่ยนะครับก็คือตัวที่เป็น AP 11นะครับที่เป็น 11D นะครับมีเรียกว่าเป็นเดสก์ท็อปนะครับสามารถติดตั้งในห้องของโรงแรมได้สามารถติดตั้งในหอพักได้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะมาตามหลังมาก็คือตัว Outdoor ครับนะครับ AP17 นะครับตัวนี้ก็จะตามหลังมาตามหลังเพื่อนๆมาครับนะครับทั้ง5รุ่นนี้เนี่ยนะครับสามารถ mix and match ได้ในกลุ่มที่เป็นการจอยกันในคลัสเตอร์นะครับหลายๆท่านคุ้นเคยกับการทำงานของ Aruba IAP อยู่แล้วหรือว่าที่เรียกว่า Instant AP นะครับการทำงานคล้ายคลึงกับตัว Instant AP ครับสำหรับตัว Aruba Instant On นะครับแต่ก็จะเรียกว่ามีการใช้งานที่ง่ายขึ้นเพราะ Instant AP เนี่ยเราต้องไปติดตั้งเสร็จปั๊บก่อนติดตั้งต้องมี SSID ต้องรู้ว่าเข้าไปคอนฟิกยังไงเข้าไปโดยใช้เว็บไซต์นี้รู้จัก IP address นะครับตัว Instant On ไม่ต้องแทบจะเรียกว่าไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับ IP address เลยด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยแค่รู้จักโมบายแอปหรือการใช้โมบายแอปก็สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองละนะครับนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของ security ด้วยก็คืออุปกรณ์ตัวนี้จะมาพร้อมกับ firewall built-in อยู่ข้างในนะครับ manage ผ่าน cloud ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานกันแบบไหนนะครับแล้วก็ในกล่องแต่ละกล่องมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับอันแรกคือนะครับที่ผมทิ้งท้ายเรื่องแรกที่เกริ่นไว้ก็คือว่า SMB เนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณนะครับฉะนั้น Product กลุ่มนี้เนี่ยเราจะประกาศราคาที่เป็นราคา end user นะครับราคาตลาดที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับราคาตามนี้เลยครับรุ่นเล็กสุดที่เป็น AP11 เนี่ยนะครับอยู่ที่ 3,390 นะครับแล้วก็รุ่นที่ถัดมาคือ AP12 คือ5,790 แล้วก็ AP15 คือ 6,790 นะครับสำหรับรุ่นที่ติดตั้งในห้องพักหรือตามหอพักโรงแรมนะครับต่างๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 4,790 นะครับ outdoor ก็ไม่ถึงหมื่นนะครับซึ่งราคาถือว่าดีมากๆนะครับทุกโมเดลเนี่ยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เป็น11AC Wave 2นะครับทุกตัวเลยนะครับอุปกรณ์มาเป็นแบบพรีเมียมเกรดเลยนะครับนะฮะ
ฉะนั้นหัวใจของตัว Instant On เนี่ยนะครับที่เป็นจุดเด่นก็คือเรื่องของความง่ายครับการติดตั้งง่ายๆสามารถ manage ผ่านคลาวด์ได้นะครับซึ่งคลาวด์เองไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเสียค่า subscription นะครับซื้อมาปั๊บสามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็มีเรื่อง security นะครับตัวนี้ถ้าจะเรียกได้ว่าเป็นตัวแรกๆเลยที่ support WPA3 นะครับถ้าไม่นับรวมตัว Instant ของ Aruba AP นะครับในกลุ่มที่เป็น Enterprise นะครับแล้วก็เรียกว่า always on network คือสามารถต่อเชื่อมไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการที่เป็นคลัสเตอร์เดียวกันนะครับมีการต่อเชื่อมในรูปแบบที่เป็นแบบมีสายหรือเป็นแบบ Mesh Wi-Fi ได้นะครับออโต้ด้วยนะครับนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัว Aruba Instant On ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องของ SMB นะครับใช้แอปเป็นหลักนะครับใช้ผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้แต่ว่าเบราว์เซอร์ก็จะวิ่งไปที่คลาวด์นะครับความสามารถในการทำคลัสเตอร์หรือการเติบโตของเน็ตเวิร์กของ Instant On เนี่ยนะครับได้สูงถึง25 AP นะครับ support ได้8 SSID ครับนะครับฉะนั้นเนี่ยในเน็ตเวิร์กเนี่ยเรียกว่าถ้าเป็นเน็ตเวิร์กขนาดกลางๆนะครับอย่างเช่นในร้านอาหารหรือในหอพักเนี่ยนะครับผมว่า25 AP เนี่ยตอบโจทย์ได้ในตลาดที่เป็นแนวกว้างมากๆนะครับแล้วก็ support เรื่อง security ครับนะฮะตัวนี้จะมาพร้อมกับการรับประกัน1 ปีครับนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอ่อเรียกว่ามีโฟนซัพพอร์ตมีแชทซัพพอร์ตได้นะครับแล้วก็ Aruba เองเราเล็งเห็นเรื่องความสำคัญเรื่องของการบริการหลังการขายแล้วก็เราพยายามสร้างคอมมูนิตี้ขึ้นมาอีกคอมมูนิตี้หนึ่งเราเรียกว่า Instant On Community นะครับเหมือนกับ Airhead Community นะครับก็จะสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับลูกค้าบางรายที่อาจจะไม่ถนัดในเรื่องของการติดต่อกับทางซัพพอร์ตของเรานะครับโอเคนะฮะมีคำถามอะไรทิ้งไว้ในแชทได้นะครับเดี๋ยวตอบให้นะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าตาของแอปนะครับแล้วก็หน้าตาของเบราว์เซอร์ที่เราใช้เบราว์เซอร์เข้าไปจัดการมันนะครับสามารถทำได้มัลติไซต์ครับนะครับเป็นหลักหลาย10 ไซต์เลยถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของร้านอาหารที่แบบว่ามีสาขาเยอะๆนะครับเอาตัวนี้ไปติดสาขาละ10 ตัว20 ตัวสามารถ manage ผ่านแอปหรือสามารถ manage ผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับโอเคนะ support ในเรื่องของเอ่อการทำ cluster ได้นะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของ positioning ในตลาดครับนะครับตัว Instant On กับ Instant AP ที่เป็น Aruba ในกลุ่มที่เป็น Enterprise Grade เนี่ยนะครับความต่างกันที่ตรงไหนบ้างนะครับอย่างแรกก็คือเอ่อตัว Instant On เนี่ยนะครับทำงานในรูปแบบที่เป็น cluster ได้อย่างเดียวครับนะครับถ้าเป็นตัว Aruba AP สามารถทำงานแบบ cluster ก็ได้ทำเป็นแบบ cloud base ก็ได้หรือทำเป็นแบบ controller base ก็ได้นะครับซึ่งจะมีความต่างกันในเรื่องของ scale นะครับนะฮะแล้วก็ตัว Instant On support สูงสุดที่8 SSID ครับนะครับแล้วก็สูงสุดใน1 cluster ก็คือ25 AP นะครับถ้าใครอยากได้เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่เป็นWi-Fi 6 หรือตัว11AX เนี่ยนะครับแนะนำให้ไปที่ Aruba AP ครับนะครับในกลุ่มที่เป็น Enterprise นะครับโอเควารันตีก็จะต่างกันนะครับตัว Aruba AP จะมาด้วย Limited Lifetime Warranty ตัว Instant On มาให้ที่1 ปีครับสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับโอเคนะครับก็จริงๆต้องเรียนว่าในแง่ของซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับอันนี้เป็น first release ของตัว Instant On อาจจะยังไม่ได้มีฟีเจอร์ที่หวือหวามากนักนะครับแต่ว่าก็ตอบโจทย์ความต้องการของ SMB นะครับผมเห็น roadmap คร่าวๆของตัวซอฟต์แวร์ที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยโดยส่วนตัวแล้วเชื่อว่าสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้แล้วก็สามารถที่จะตอบความต้องการทางด้านธุรกิจได้ด้วยนะครับช่วยให้ร้านกาแฟมีคนเข้าเยอะขึ้นนะครับ
สามารถที่จะใช้ไปอินทิเกรตกับแอปพลิเคชันหรือเกตเวย์อื่นๆได้นะครับอันนี้คือในซอฟต์แวร์หน้าหรือว่าในรีลิสหน้านะครับโอเคนะครับทำเมจลิงก์ได้นะครับเป็นลักษณะของออโตเมจนะครับติดตั้งตัวแรกเสร็จปั๊บตัวที่2เราจะมาจอยด้วยเมจนะครับซึ่งอันนี้ในโต๊ะเนี่ยผมมีทำเมจรอไว้แล้วด้วยนะครับนะฮะโอเคนะครับใช้กับกลุ่มลูกค้านะครับที่อย่างที่เรียนครับก็คือไม่มี IT แทบจะเรียกว่าไม่ต้องใช้ IT เลยนะครับถ้าใครอยากใช้ตามบ้านก็ยังใช้ได้นะครับบ้านใครมี2ชั้นสัญญาณไม่ถึงเนี่ยเอาเมชไปต่อเชื่อมได้เลยนะครับนะครับการเข้าไป manage หรือว่าการเข้าไปจัดการ instant on เนี่ยอาจจะต้องให้ข้อมูลกับทางลูกค้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเปิดเครื่องขึ้นมาปั๊บผมต้องมีสายคอนโซลไปเสียบผมต้องมีวิธีการยังไงที่จะทำให้มันสามารถ manage ได้นะครับประการแรกก็คือตัว instant on เนี่ยนะครับ manage ได้2รูปแบบครับแบบแรกก็คือใช้โมบายแอปนะครับซื้อมาปุ๊บแกะกล่องเปิดเครื่องขึ้นมาใช้โมบายแอปเข้าไปจัดการได้เลยอันที่2ก็คือใช้คลาวด์ครับนะครับหรือว่าใช้เว็บเบราว์เซอร์เข้าไปที่portal.arubainstanton.com นะครับซึ่งทั้ง2อย่างเนี่ยมีความแตกต่างกันถ้าใช้โมบายแอปเนี่ยนะครับโมบายแอปเนื่องจากมันเป็นโมบายฉะนั้นเนี่ยมันมีบลูทูธแน่นอนนะครับเราสามารถใช้ BLE ในการ Discovery ตัว AP ได้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจว่า SSID จะออกมาเป็นเบอร์อะไร IP address ที่ AP ได้เบอร์อะไรไม่ต้องสนใจครับใช้ BLE ในการ Discovery ได้เลยนะครับเรื่องที่2ก็คือถ้าเกิด BLE ไม่ work หรือว่าตัวเครื่องมือถือนั้นไม่ได้เปิดบลูทูธไว้นะครับก็ใช้เป็นลักษณะของการสแกนด้วยบาร์โค้ดนะครับมันสามารถที่จะเปิดกล้องของมือถือแล้วก็สแกนบาร์โค้ดแล้วก็เป็นMAC address หรือว่า serial number ใส่เข้าไปได้นะครับหรือจะเป็นลักษณะของ manual ใส่ serial number ก็ได้นะครับถ้าเป็นลักษณะของ mobile app แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบางท่านบอกผมไม่ถนัดใช้ mobile app ขอใช้เป็นเบราว์เซอร์ได้ไหมเราก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใส่ serial number ครับ add on เข้าไปได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าการ manage ผ่านตัว mobile app หรือ cloud ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยนะครับคุณสมบัติเท่ากันครับนะครับใช้ง่ายได้เหมือนกันทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่นะครับใช้งานง่ายทั้งคู่นะครับโอเคก่อนที่จะไปตัว387นะครับเรามาดู instant on กันนิดนึงนะครับนะโอเคสักครู่นะครับเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามสักนิดหนึ่งนะครับมีคำถามว่า Max 25 AP หมายความว่ายังไงครับความหมายก็คือว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่สไลด์สักครู่นะครับคำว่า Max 25 AP เนี่ยนะครับหมายความว่ามันสามารถ manage หรือทำคลัสเตอร์ได้สูงสุด25ตัวครับนะครับนะฮะทำคลัสเตอร์ได้มากสุด25ตัวหมายความว่าผมติดตั้งตัวแรกไปปั๊บในเน็ตเวิร์กนั้นเนี่ยเราสามารถเอามาเพิ่มได้อีก24ตัวแล้วมองเป็นเน็ตเวิร์กเดียวกันก็คือ24ตัวนี้จะปล่อย SSID เหมือนกันวิธีการคอนฟิกหรือวิธีการเข้าถึงใช้วิธีการเดียวกันนะครับนะโอเคลิงก์ในการ management cloud โอเคมีคำถามก็คือลิงก์ในการ management cloud เดี๋ยวผมส่งให้ทีหลังนะครับถ้าจดทันคือ portal.arubainstanton.com นะครับเรื่องที่2นะครับมีคนถามว่า support Facebook login ไหมนะครับ support ครับแต่ยังไม่ใช่ release นี้นะครับจะเป็น release หน้านะครับนะฮะโอเคมีคนถามเรื่องของposition ระหว่าง
ระหว่างตัว Instant On กับ OC20 นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมีเปรียบเทียบอันนี้ให้ดูรอสักครู่นะครับ ถ้าพูดถึงตัว OC20 เนี่ยนะครับเป็นตัวที่เราเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ครับนะครับซึ่งก็จะเรียกว่าการต่อยอดของ OC20 อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดมากนักนะครับตัวนี้จะเข้ามาช่วยเรื่องของการตอบโจทย์เรื่องความต้องการมากขึ้นนะครับอ่านะครับโอเค โอเคครับนะครับในส่วนของที่เป็น OC20 เนี่ยนะครับมาตรฐานเดิมของ OC20 ที่ support เนี่ยอยู่ที่ 11AC Wave 1นะครับแล้วก็มีรุ่นเดียวเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยความต้องการบางทีลูกค้าบอกว่าผมอาจจะเป็นร้านอาหารที่มีจำนวนยูเซอร์เยอะหรืออาจจะเป็นห้องเล็กๆสำหรับห้องคาราโอเกะหรืออะไรพวกนี้นะครับ OC20 มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในทุกสถานการณ์นะครับสำหรับ Instant On เนี่ยตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ครับเลือกใช้งานได้นะครับแล้วก็สเกลได้เยอะกว่าครับนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็เรียกว่าสามารถทดแทนตัว OC20 ได้นะครับ